เราจะมาลงลึกเข้มข้นแล้วว่าเราจะทำยังไงให้เราเนี่ยสามารถชนะคู่แข่งในตลาดได้เนาะในฐานะที่เราเป็นผู้แข่งรายใหม่นะคะที่จะเข้ามาสู่ตลาดการแข่งขันในโลกของธุรกิจซึ่งรู้กันอยู่นะในตอนนี้โลกธุรกิจเราเป็นไงคะแข่งขันกันดูเดือดไหมเนาะแล้วเขาจะปาณีเราไหมคู่แข่งที่เราอยู่ในตลาดเนี่ยเราจะเข้าไปหาเขาเนี่ยเราเพื่อจะไปชิงส่วนแบ่งการตลาดเขามาเนี่ยเขาจะปาณีเราไหมคะเนาะคงไม่มีแบบว่าสงสารเนาะหน้าใหม่เพิ่งหัดเดี๋ยวเราแบ่งลูกค้าไปสักส่วนหนึ่งให้กับธุรกิจเราสักนิดนึงคงไม่มีนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะทำยังไงวิธีการอะไรที่จะทำให้เราเนี่ยสามารถเอาชนะคู่แข่งหรือได้เปรียบเชิงการแข่งขันได้นะคะวันนี้เราก็จะมาดูกลยุทธ์ทางธุรกิจก่อนอื่นเรามารู้จักก่อนนะคะว่ากลยุทธ์ทางธุรกิจเนี่ยคืออะไรนะคะนิยามของกลยุทธ์ก็คือการสร้างหรือพัฒนาวิธีในทางปฏิบัติก็คือต้องปฏิบัติได้นะคะตลอดจนระดมและจัดสรรทรัพยากรขององค์กรธุรกิจเพื่อสามารถบรรลุซึ่งเป้าหมายที่ถูกกำหนดไว้ได้อย่างมีประสิทธิผลถ้าอ่านนิยามนี่อาจจะยากนิดนึงเข้าใจไหมคะนิยามตรงนี้เขาต้องการสื่อถึงอะไรงงไหมงงนะงั้นเดี๋ยวมาแกะกันนะคะสร้างหรือพัฒนาวิธีการในวันนี้นะคะถ้าเกิดเราเข้าไปแข่งขันกับเขาเนี่ยถ้านึกภาพตามเหมือนขึ้นชกมวยเราจะมีวิธีการยังไงที่จะล้มคู่ต่อสู้หรือว่าเอาชนะคู่ต่อสู้ได้น็อกเขาเลยในยกแรกหรือว่าจะเล็งแล้วค่อยต่อยหรือจะต่อยไม่ยั้งเอาให้น็อกเหมือนกันค่ะในการทำธุรกิจเราจะมีวิธีการอย่างไรที่จะสามารถดึงลูกค้าจากคู่แข่งของเราให้มาสนใจเราได้แน่นอนค่ะในช่วงแรกมันอาจจะยากนิดนึงคราวนี้เราจะต้องมีการกำหนดกลยุทธ์ก็คือกำหนดวิธีการที่จะทำให้ลูกค้าเหล่านั้นเนี่ยหันมาสนใจเราบ้างนะคะหันมาซื้อของเราบ้างหันมาใช้บริการเราบ้างต้องสามารถทำได้จริงเช่นถ้าอย่างธุรกิจสมมุติคอสเมติกนะคะก็คือว่าเราต้องการที่จะนำเข้าสินค้าประเภทเครื่องสำอางเข้าสู่ตลาดเราจะมีกลยุทธ์ยังไงเช่นราคาถูกกว่าคู่แข่งในช่วงแรกมีจัดโปรโมชั่นหรือเป็นประเภทของเครื่องสำอางที่ยังไม่มีใครนำเข้าหรือราคาสูงกว่าแต่คุณภาพแน่นกว่ามีคนมีชื่อเสียงรีวิวสินค้าของเรามาบ้างแล้วทำการตลาดโฆษณาอย่างนี้เป็นต้นนะคะหรือว่าถ้าเป็นธุรกิจบริการได้แล้วใช่ไหมคะ อันนี้เป็นต่อยอดนะไปต่อยอดส่วนธุรกิจบริการในนี้เดี๋ยวนะธุรกิจบริการของเราน่าจะเป็น BMC นะ BMC เป็นบริการใช่ไหมคะออกแบบแผนธุรกิจให้กับลูกค้าเราจะทำยังไงให้ลูกค้าที่มีอยู่ในตลาดเยอะแยะมากมายเนี่ยหันมาซื้อบริการของเราเราจะทำยังไงดีคะที่จะทำให้ลูกค้าเนี่ยซื้อบริการเราเลยว่าเนี่ยคุณช่วยออกแบบโมเดลธุรกิจให้หน่อยดูจาก core value เราก็ได้เรามีอะไรที่โดดเด่นที่จะเอาชนะลูกค้าเราได้บ้างมีไหม core value เรา core value เรามีอะไรบ้างครับใช่จุดเด่นเราไหมใช่เลยเนาะแล้วในตอนนี้ลูกค้าใหม่ลูกค้าที่จะมาซื้อของเรามาใช้บริการเราเนี่ยเขาจะรู้ไหมว่าเรามี core value ตัวนี้เราจะมีวิธีการอย่างไรให้เขารับรู้ว่าบริษัทของเรามี core value ตัวนี้ซื่อสัตย์อะไรนะคะเมื่อกี้ซื่อสัตย์รับฟังรับผิดชอบลองกำหนดวิธีการดูว่าเราจะใช้วิธีการไหนที่จะทำให้เราเนี่ยสามารถดึงดูดความสนใจของลูกค้าเราได้นะคะแล้วในเรื่องของระดมและจัดสรรทรัพยากรขององค์กรทรัพยากรในองค์กรของที่นี้นี่ในที่นี้หมายถึงอะไรบ้างคะทรัพยากรทำธุรกิจเราต้องใช้อะไรบ้างคนเงินแล้วอะไรอีกที่ดินกลุ่มนี้บอกที่ดินเวลาสกรีนเสื้อใช่ไหมมีไหมไม่ใช่สกรีนเสื้อรองเท้าใช้อะไรคะมีคนงานโรงงานมีเครื่องจักรไหมมีเครื่องจักรทุกอย่างที่กล่าวมาทั้งหมดนี้คือ
มีผลอะไรกับยอดขายเรา มีผลอะไรกับยอดขายเราจึงทำให้เราเนี่ยต้องมากำหนดจัดสรรทรัพยากร ราคาใช่ค่ะ ราคาก็คือตัวต้นทุนที่จะส่งผลต่อกำไรของเราด้วย เราทำธุรกิจเราอยากมีกำไรไหมอยากมีเยอะมากน้อยแค่ไหนคะอยากได้เยอะอยู่แล้วเนาะนักธุรกิจเราต้องขี้งกถูกปะอยากทำธุรกิจเราไม่ทั้งองค์กรการกุศลเนาะเพราะฉะนั้นเราต้องมาจัดสรรทรัพยากรเราด้วยว่าทรัพยากรที่เราใช้อยู่ณปัจจุบันเนี้ยไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของคนเวลาหรือว่าเครื่องจักรอุปกรณ์หรือจะเป็นอาคารสำนักงานค่าเช่าต่างๆทุกอย่างรวมไปถึงถ้าเป็นนำเข้าส่งออกนำเข้าส่งออกรวมไปถึงใครคะที่เราต้องติดต่อซื้อของจากเขาซัพพลายเออร์ใช่ไหมที่เราต้องไปติดต่อเขาในเรื่องของชิปปิ้งค่าใช้จ่ายในการนำเข้าค่าใช้จ่ายในการส่งออกทุกอย่างเป็นทรัพยากรของเราหมดมาถึงตรงนี้เราลองคุยกันในกลุ่มดูค่ะว่าเราจะใช้กลยุทธ์หรือเรียกง่ายๆแบบทีเด็ดอะไรที่แบบยิงออกไปปุ๊บลูกค้าต้องวิ่งมาหาเราทันทีเรามีทีเด็ดอะไรอาจารย์ชุติมาให้คำว่าทีเด็ดนะทีเด็ดของเราคืออะไรครับทีเด็ดน็อกคู่แข่งทีเด็ดมัดใจลูกค้าใช่ถ้าแบบเหมือนใช้อาวุธอะไรอะค่ะเหมือนเรายิงปืนหรือเล่นเกมเคยเล่นบีบีกันไหมเหมือนยิงปืนเราจะซุ่มยิงหรือเราจะยิงรัวกำหนดกลยุทธ์ของเราออกมาค่ะNaturalist ทีเด็ดมัดใจลูกค้าเราใช้อะไรครับทีเด็ดน็อกคู่แข่งนะซูเปอร์11ทีเด็ดเราคืออะไรฮะซูเปอร์11อะไรนะฮะเหลือซูเปอร์9โอเคถ้าต่อไปเหลือ5แล้วฮะซูเปอร์ไฟโอเคทีเด็ดของเราคืออะไรโน้ตไปในกระดาษก่อนก็ได้นะถ้ากลัวลืมก็โน้ตไปในกระดาษก่อนนะครับ